รอยแต่ว่าเขาเริ่มอมนะคะในเวลาไม่นานอีกประมาณเดือนหรือ2 เดือนตรงนี้จะอมแล้วกลายเป็นเส้นที่กลมนะคะจากเส้นผ่าที่เป็นครึ่งวงกลมเป็นแตงโมก็นึกออกไหมเวลาเราผ่าแตงโมใช่ไหมเพราะเส้นมะขามมันเส้นรอบวงมันจะกลมใช่ป่ะทีนี้พอเราผ่าเนี่ยมันก็จะเป็นแตงโมนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นแตงโมแต่ว่าไม่ต้องกลัวพอเวลาเขาอมแล้วแบบกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะวันนี้แก้วสุพรรณบอนไซออนเดอะร็อกก็กลับมาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะวันนี้พี่แก้วมีอะไรมาเล่นคะวันนี้เมื่อคืนมีน้องคนนึงนะคะเขาก็แชทหลังไมค์มาเขาถามพี่แก้วว่าพี่แก้วครับมะขามเกาะหินต้นนั้นของพี่แก้วเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเหรอตอนนี้มันก็กำลังแตกฟูอยู่นะคะแล้วก็อยากรื้อรากแล้วเขาก็มาถามพี่แก้วเรื่องมะขามนะคะว่ามะขามเกาะหินลิ้นซ้ำเกาะหินอะไรก็แล้วแต่ที่พี่แก้วเกาะหินเนี่ยหลักการในการเช็ครากเขาเช็คยังไงนะคะดูง่ายๆเลยค่ะว่าข้างบนฟูมากๆเลยนึกออกไหมเวลาเราเกาะหินเกาะไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราก็ต้องรีดใบเขานึกออกปะรีดใบแล้วก็ตัดนึกออกไหมตัดหมดเกลี้ยงเลยพอตัดหมดเกลี้ยงแล้วก็มาเริ่มใหม่เลยอันนั้นคือนับ 1ถูกไหมเอาหินลองเดี๋ยวพี่แก้วเอาคลิปกลับมาดูตรงนี้นะคะว่าไม่มีอะไรเลยนะเวลาเราเกาะหินเขาเพราะว่าอย่างคือเราจะต้องมาเล่นรากเขานึกออกไหมพอมาเล่นรากอะไรเยอะๆแบบเนี้ยเราก็เลยจะต้องแบบริดใบริดกิ่งเขาออกทั้งหมดเลยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ข้างบนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ข้างล่างให้เขาเกาะข้างล่างทีนี้เวลาเราเช็คง่ายๆเลยนะคะก็ดูว่าอายุเขาเยอะหรือยัง 3-4 เดือนแล้วจริงๆแล้วเวลาไม่ใช่สิ่งบอกนะคะว่ามันจะต้องทำได้หรือยังไม่ใช่เวลานะคะแต่จริงๆสิ่งที่คุณจะต้องดูมากๆเลยก็คือกิ่งข้างบนนะคะลำต้นข้างบนที่หลังจากที่เราเกาะหินไปแล้วเนี่ยมันจะมีตออยู่นึกออกไหมพอเราไปตอเงี้ยกิ่งที่เราออกทั้งหมดเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความยาวมีความใหญ่มีความฟูหรือยังนะคะดูรูปทรงของต้นไม้เป็นหลักนั่นเองนะคะซึ่งมันก็แล้วแต่พันไม้เหมือนกันนะคะพันไม้โตไวเนี่ยเขาก็จะสร้างกิ่งไวอย่างเพมหน้าเนี่ยก่อแป๊บเดียวก็จะใหญ่แล้วนะคะใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าใหญ่สมควรแก่หินแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆลื้อเขาออกมานะคะพอค่อยๆลื้อเขาออกมาแล้วก็ให้เขาเริ่มรับแดดนะคะเพื่อให้เขาทนแดดเพราะว่าคือเราเกาะแล้วเราเอาดินกอดเขาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยรากเขาจะมีการใหญ่นึกออกไหมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอรากข้างบนกิ่งข้างบนใหญ่รากข้างล่างก็ใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเปิดหินออกมานะคะดูลำหลักเป็นหลักนะคะว่าลำต้นประมาณเท่านี้คือเราจะต้องมีจินตนาการอยู่ในหัวเราแล้วนะคะมีภาพจบของไม้อยู่แล้วว่าหินขนาดนี้หินขนาดนี้เราต้องการลำขนาดไหนคะ1 นิ้วหรือ2 นิ้วนั่นเองนะคะถ้าไม้ของคุณขนาด1 นิ้วหรือ2 นิ้วเนี่ยเราเกิดว่ารากเขาใหญ่มาเป็น 2-3 เซนนี่คือความไม่สวยนะคะความไม่สวยของไม้เกาะหินนะคะความสวยของไม้เกาะหินมันอยู่ที่1รากเนี่ยต้องกอดแนบกับหินนะคะและ2ก็คือมีความพริ้วนะคะกอดแนบไม่พอต้องมีความพริ้ว3ก็คือมีขนาดที่เหมาะสมกับลำต้นนึกออกไหมคือมันก็เหมือนคนอะนึกออกไหมคือเหมือนผู้หญิงอะผู้หญิงสวยแต่ขาใหญ่ขาไม่สมหรือขาเล็กเกินไปก็ไม่สวยนะคะคือลำต้นของไม้กับโครงสร้างของทุกอย่างต้องบาลานซ์กันนึกออกไหมถ้าเกิดคุณมีผู้หญิงสวยข้างบนสวยแต่ขาใหญ่มากเพราะว่าเอาดินไปกลบขาไว้ไงขาก็เลยโตหรือข้างบนโอเคมากสวยแต่ขาเล็กแบบขาเล็กเรียวๆนึกสภาพนะถ้าเกิดพี่แก้วตัวขนาดนี้แล้วขาพี่แก้วอยู่เท่านี้มันก็ไม่สวยนึกออกไหมทีนี้การควบคุมขนาดของรากก็คือดินนั่นเองคือถ้าเขาอยู่ใต้ดินเขาจะค่อยๆโตขึ้นความก็คือเบรกรากนั่นเองนะคะปัญหาส่วนหนึ่งของคนเกาะหินก็คือรากใหญ่เกินต้นนะคะ2ก็คือรากเล็กเกินรากไม่ยอมโตรากเล็กเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะคะเพราะว่าเราก็กลบดินหรือทำอะไรก็ได้แต่ถ้ารากโตเกินเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วคือเราตัดเขาไม่ได้นึกออกคะบางครั้งก็ต้องมีการฉีกนะมะขามเป็นไม้ที่รากใหญ่เกินต้นแบบหน้าปวดหัวคือถ้าเส้นหนึ่งใหญ่เขาก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาโดดเลยนะคะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยดูกันมานะคะล่ะกลับไปที่มะขามเกาะหินต้นที่พี่แก้วทำไว้เมื่อ3 เดือนที่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าระยะเวลาไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะเราต้องดูที่ลำต้นแล้วก็กิ่งก้านของเขาที่เขาแตกออกมาต่างหากว่าคือมันฟูแค่ไหนมันใหญ่แค่ไหนนะคะเมื่อเช้าไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปแอบดูแล้วล่ะก็พบว่า
กิ่งใหญ่พอสมควรกับลำต้นที่โตขึ้นมานะคะลำต้นเขาโตขึ้นมาจากเดิมเยอะเลยนะคะจากต้นก็ประมาณตอนนั้นน่าจะเกินไม้เสียบลูกชิ้นมาไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็ได้ขนาดไม้เสียบปลาดุกแล้วนะคะลำต้นของเขา3เดือนได้ขนาดนี้เราก็คือโตขึ้นมาเกือบ 2-3 เท่าแปลว่าข้างล่างก็โตเกือบ 2-3 เท่าแล้วสิ่งที่พี่แก้วกังวลก็คือว่า 1. มีรากเส้นไหนที่มันหายไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะคือกลับไปดูคลิปเมื่อคืนนี้แล้วพบว่ามันมีการฉีกรากด้วยฉีกรากแล้วก็เอาไปกอดนึกออกไหมฉีกคือมีการบาดเจ็บเยอะ1ความเสียหายเขาอาจจะมีรากเส้นใดเส้นหนึ่งตายนะคะ2คือถ้าเขาอวบเร็วขนาดนี้หมายความว่าต้องมีรากเส้นใดเส้นหนึ่งวิ่งเร็วมากนะคะแล้วก็จะเป็นรากที่เกินต้นอันนั้นพี่แก้วก็ต้องไปกำจัดหรืออาจจะต้องมีการฉีกซ้ำก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะอุปกรณ์เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนสำหรับพี่แก้วชอบใช้อันนี้นะคะคือเพราะว่าจริงๆเราชอบใช้น้ำอยู่แล้วจริงๆแล้วนะคะการเปิดรากเนี่ยแนะนำนิดนึงอย่าไปใช้ตะกาวหรืออะไรคือเดี๋ยวมันจะเกิดแผลนึกออกไหมคะน้ำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเราเรียนแบบธรรมชาตินั่นเองเพราะจริงๆแล้วเวลาเราสร้างไม้เนี่ยเราสร้างเรียนแบบธรรมชาตินึกออกไหมคือมันคือธรรมชาติที่ไม้เกาะหินแล้วก็อยู่ใต้ดินแล้ววันดีคืนดีก็มีลมพัดฝนตกลงมาก็ชะดินก็ไหลออกมานะคะพอดินไหลออกมาจากก้อนหินก็ไม้ตัวนั้นก็เลยกลายเป็นไม้ก้อนหินอยู่แบบนี้นั่นเองเราเรียนแบบธรรมชาตินะจ๊ะล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงอย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วกล้องเข้ามาสิเมื่อ3 เดือนที่แล้วพี่แก้วก็ทำไว้2 ต้นนะคะแต่ว่าที่จะดูก็คือต้นนู้นนะคะทำไมถึงไม่ทำต้นนี้นะคะเพราะอะไรเข้ามาดูใกล้ๆค่ะอันนี้ยังไม่เปิดนะคะอย่างที่บอกว่าเขาต้นนี้ไม่รู้ว่าประสบปัญหาอะไรนะคะคือเขา1 เล็กแล้วก็กิ่งเนี่ยไม่ออกมาทั้งที่ทำในวันเดียวกันนะคะทำเมื่อ3 เดือนที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าขนาดลำต้นอย่างที่บอกว่าลำต้นน่ะไม่โตนะคะโคนเนี่ยไม่โตเลยไม่ทราบว่ารากมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเขาก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นดินไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปุ๋ยได้เหมือนกันหมดเลยแต่ต้นนี้เขาไม่โตนะคะสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ยักษ์เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่โตอย่างที่บอกนะคะไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแต่พี่แก้วก็จะยังไม่หาสาเหตุนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ายังไม่โตเนี่ยอย่าไม่แตะนะไม่โตคืออะไรคะนี่คือแบบเห็นไหมกิ่งมันเพิ่งจะออกมาได้แค่นี้เองเนี่ยแล้วก็มาดูใกล้ๆเห็นไหมคะว่าไม่โตหมายถึงว่าเนี่ยเห็นไหมกิ่งเนี่ยเพิ่งจะออกมาได้ประมาณ1 นิ้วเองแบบนี้ค่ะเพิ่งจะแตกขึ้นมานะคะหมายความว่าถ้าข้างบนแตกน้อยข้างล่างก็จะแตกน้อยด้วยเหมือนกันแปลว่ารากยังไม่โอเคนะคะต้องรอให้ฟูมากกว่านี้ก่อนถึงจะจัดการทำอะไรเขาขึ้นมานะคะแต่ว่าเรามาดูต้นนี้กันดีกว่าค่ะต้นนี้อย่างที่บอกว่าก็เกาะวันเดียวกันนะคะเกาะวันเดียวกันด้วยแล้วก็ใช่เมล็ดพันธุ์ต้นเดียวกันแล้วก็มีการฉีกรากแล้วก็ทำลายกันเหมือนกันแต่ว่าเขาโตขึ้นอย่างที่พี่แก้วบอกก็คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะคะเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นคือลำต้นเห็นไหมคะใหญ่ขึ้นมากลงมาให้เห็นชัดๆตรงนี้เนี่ยลำต้นเขาใหญ่ขึ้นมากจากปกตินะคะแล้วกิ่งเนี่ยเห็นไหมคะดูคือมีความยาวมากมีความยาวมีความฟูนี่ดูยอดเขานะคะสูงแบบว่าถ้านั้นก็เป็นเมตรแล้วนะคะก็หมายความว่าข้างล่างใหญ่นะคะใหญ่ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะค่อยๆเปิดดูอย่างตรงนี้เห็นไหมคะว่ามีรากอยู่เส้นหนึ่งที่อย่างที่พี่แก้วบอกคือมันใหญ่เกินต้นเห็นไหมใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้นนี้ต้องต้องเบรก2ก็คือต้องทดแล้วล่ะแต่ว่าที่ถนัดก็คือใช้ตัวนี้นะคะฉีดลงไปเนี่ยค่ะค่อยๆลื้อเรียนแบบธรรมชาติไปนะคะว่ามีน้ำนะคะมีฝนแรงมีฝนเขาต้องมาฉีดมันตรงใกล้ๆก็ค่อยๆฉีดน้ำลงไปดูรากเขานะคะเพราะว่ารากเส้นนี้เห็นไหมคะว่าเขาเริ่มอมแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมลองขูดดูนี่เห็นไหมเมื่อเช้าลองขูดดูแล้วเขาอมรากนี้เป็นรากที่ผ่าจำได้ไหมเอ่ยว่าต้นอันนี้พี่แก้วผ่าแล้วข้างหนึ่งไปทางขวาข้างหนึ่งไปทางซ้ายทำให้รากเรามี2 เส้นนะคะแล้วก็มาดูรากอื่นซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเช็ครากก่อนนี่เลยเส้นนี้ก็เป็นผ่าเห็นไหมคะดูแผลผ่าเขานะคะ
เข้ามาดูตรงนี้เห็นแผลผ่าเขาไหมคะมีรอยนะคะมีรอยแต่ว่าเขาเริ่มอมนะคะในเวลาไม่นานอีกประมาณเดือนหรือ2 เดือนตรงนี้จะอมแล้วกลายเป็นเส้นที่กลมนะคะจากเส้นผ่าที่เป็นครึ่งวงกลมเป็นแตงโมก็นึกออกไหมเวลาเราผ่าแตงโมใช่ไหมเพราะเส้นมะขามมันเส้นรอบวงมันจะกลมใช่ป่ะทีนี้พอเราผ่าเนี่ยมันก็จะเป็นแตงโมนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นแตงโมแต่ว่าไม่ต้องกลัวพอเวลาเขาอมแล้วแบบนี้จะกลมเหมือนเดิมนะคะจะจับไม่ได้เลยว่าเคยผ่ามาก่อนอาจารย์อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งของมะขามนะคะเวลารากเขาใหญ่เกินเนี่ยเราก็ใช้วิธีผ่ารากเขาแบบนี้แหละเห็นไหมคะเห็นดินเหนียวไหมยังอยู่เลยดินเหนียวยังอยู่รอบที่แล้วนี่ใช้รากเส้นนี้ยังไม่โตนะคะเส้นนี้ยังไม่โตมาดูเส้นนี้ดีกว่าเส้นนี้ใช้ได้นะโตมาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว1 เส้นเดี๋ยวเราจะลองดูตรงนี้เส้นนี้พอใจนะคะเดี๋ยวเรามานับเส้นกันนะมี1 เส้นตรงนี้1 เส้นนะคะ2 เส้นนะคะ3 เส้นเส้นนี้เสียชีวิตเส้นนี้เสียชีวิตเห็นไหมคะที่พี่แก้วกังวลไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าไอที่ตัดแล้วเนี่ยมันจะตายบ้างหรือเปล่าก็มีรากที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะนี่เป็นรากที่ผ่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วแล้วก็เขาก็เสียชีวิตไปเพราะฉะนั้นก็อย่ามีน้อยนะคะมีเยอะๆหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นเศษส่วนที่ผ่านั่นเองนะคะเนี่ยเขาคู่กันนะคะเส้นนี้กับเส้นนี้เขาคู่กันถูกไหมแล้วก็มีเส้นนี้วิ่งมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คตรงนี้อีกทีนึงวิ่งไปตรงไหนเนาะวิ่งไปตรงไหนเนาะเอามาดูตรงนี้ให้ดูรอบๆเนี่ยเห็นไหมคะจะให้ดูรอบๆว่าเส้นนี้นะคะวิ่งไปทางเส้นนี้นี่เส้นนี้วิ่งไปทางนี้นะคะก็จะมาตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เส้นนี้กลายเป็นว่าเล็กที่สุดกลายเป็นน้องเล็กไปแล้วนะแต่เราก็จะเก็บเขาไว้ก่อนนะคะใช้ดินเหนียวเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมเมื่อกี้ที่ดึงออกมานั่นแหละค่ะกลับมาใช้เหมือนเดิมตอนนี้เราเช็ครากแล้วมี1 2 3 4 5 เส้นก็พอแล้วค่ะสำหรับมะขามนะคะสำหรับมะขามเกาะหินทีนี้ปัญหาของเราก็คือเส้นนี้ค่ะกลับไปที่เส้นนี้นะคะเส้นนี้คือปัญหาของพี่แก้วแล้วล่ะเพราะเห็นไหมว่ามันใหญ่มากนะคะ1ต้องทดค่ะเดี๋ยวต้องหาที่ทดนะคะ2ก็คือฉีกแต่ไม่อยากจะฉีกเขาแล้วเพราะว่าไม่รู้จะฉีกไปทางไหนแล้วจำนวนเส้นเขาก็โอเคแล้วตรงนี้ก็มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ฉีกเพิ่มจำนวนเส้นจะลองทดดูนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องมุดลงไปข้างล่างซึ่งวันนี้มาทำคลิปตอนเช้าแล้วมีธุระบ่ายไงระเหยไม่ได้ค่ะมีนัดบ่ายเพราะว่าเช้าก็เลยรีบมาด้วยนะคะเสร็จแล้วเป็นอันว่าเรารู้กันแล้วเนาะว่าใหญ่ระดับไหนให้ดูรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลุมผ้าไว้กล้องให้หน่อยก็เดี๋ยวอันดับต่อมานะคะก็คือเดี๋ยวก็คลุมผ้าไว้นิดนึงแล้วอันนี้เรารู้กันแล้วเห็นไหมคะว่าเสียไป1 รากนะคะเสียไป1 รากแล้วจากการที่ผ่านั่นเองนะคะก็จริงๆแล้วการผ่านี่มันเป็นความเสี่ยงนะคะเป็นความเสี่ยงสูงนั่นเองแต่ว่าเราจะได้จำนวนเพิ่ม2แล้วก็เวลาผ่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กลมนะคะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเขาค่อยๆอมมากลมกันเองนะคะเหมือนต้นอื่นๆนั่นเองนะคะวันนี้ก็เอามะขาม3 เดือนมาให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวอันดับต่อไปก็คือคลุมผ้าไว้เหมือนเดิมคลุมผ้าไว้ทำไมคะคลุมผ้าไว้กันยางหมดอายุนั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็งานต่อไปก็คือ1ทดรากนะคะ2แล้วก็เติมดินนั่นเองซึ่งงานตรงนี้ยังวุ่นวายพอสมควรนะคะจะต้องไปทำงานต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องที่ถามมานะคะแล้วก็ทักมาทำให้พี่แก้วได้เข้ามาดูน้องเขาแล้วก็ได้มาดูพัฒนาการของน้องเขานะคะกับสำหรับวันนี้นะคะใครที่มีคำถามก็ฝากคำถามไปใต้คอมเมนต์ได้นะคะพี่แก้วตอบได้ก็จะตอบให้ในคอมเมนต์แต่ถ้าเกิดว่ามันถามมาแล้วไม่มีประโยชน์กับคนอื่นพี่แก้วก็จะเอามาทำคลิปแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วมีความสุขกับการทำงานทุกคนค่ะบ๊ายบาย